ในพาร์ทนี้ครับเราจะมาต่อกับหนังสือ The Daily Laws ในช่วงที่2เราจะมาพูดถึง Public Victory กันในชีวิตของเราครับหากความสำเร็จมีอยู่2ประเภทก็คือความสำเร็จส่วนตนกับความสำเร็จที่เราส่งต่อให้กับโลกใบนี้ในพาร์ทที่แล้วผมให้ทุกท่านได้สร้าง private victory ของตัวเองแล้วในพาร์ทนี้หากเราอยากจะสร้างความสำเร็จให้กับโลกใบนี้หรือส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้อื่นเราจะมีวิธีการอะไรบ้างซึ่งคำตอบทั้งหมดอยู่ในคัมภีร์ที่ผมได้เขียนเอาไว้ครับในพาร์ทนี้เราจะมาเรียนรู้สร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืนผ่านหนังสือ The Daily Laws กัน You are listening to the Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึง Public Victory กัน ในพาร์ทที่แล้วหากทุกท่านได้เรียนรู้มาตั้งแต่ต้นคลิป ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เรามีความเป็น Mastery ในชีวิตของตัวเองมากขึ้น มีประโยคนึงที่ผมชื่นชอบจากคุณโรบินชามาครับเขาบอกว่าใครก็ตามที่รู้จักผู้อื่นคือคนฉลาด แต่ใครก็ตามที่รู้จักตัวเองคือผู้ตื่นรู้ครับ enlighten นั่นเองซึ่งผมชอบประโยคนี้มากฉะนั้นในพาร์ทที่แล้วผมให้ทุกท่านได้เรียนรู้เข้าใจตัวเองให้แท้จริงก่อนและหลังจากนี้เราจะมาทำความเข้าใจในการเอาชนะคนอ่านคนหรือแม้แต่การเท่าทันคนนั่นเองมาดูกันว่าคุณโรเบิร์ตกรีนให้อะไรไว้ในหนังสือเล่มนี้บ้างในช่วงตอนที่7ครับหากต่อมาจากพาร์ทที่แล้วผมเริ่มมาตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน6ก็คือข้อที่1ถึงข้อที่6ผมอาจจะแนะนำว่าหากทุกท่านอยากจะฝึกอยากจะเรียนรู้ตำราจากคุณโรเบิร์ตกรีนหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมครับเรามาเริ่มกันที่ข้อที่7ครับเดือนตุลา The Seducing Character หนังสือเล่มนี้จะมาจากหนังสือ The Art of Seduction ครับหากเราอยากจะประสบความสำเร็จการสื่อสารการโน้มน้าวคนการให้คนมาร่วมมือกับความปรารถนาของเราเป็นสิ่งจำเป็นครับเป็นสิ่งที่ต้องฝึกด้วยผมจะอธิบายแบบนี้ก่อนใครก็ตามที่มีอำนาจหรือมีความรู้ในการโน้มน้าวคนซึ่งคนคนนั้นจะสามารถส่งต่อความปรารถนาส่งต่ออิทธิพลให้ผู้อื่นมาเชื่อใจเขาได้มันก็จะไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับที่ความสำเร็จของคนคนนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณเรามาดูกันว่าคุณโรเบิร์ตกรีนให้ข้อคิดอะไรไว้บ้างกฎข้อที่1สำหรับเดือนตุลาครับ Created Calculated Surprisedจงสร้างความแปลกประหลาดใจให้ผู้อื่นเสมอครับในข้อนี้จะมีความซับซ้อนระดับหนึ่งเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟังคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเวลาเขาจะริเริ่มทำอะไรจะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเขาจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเขาจะคำนวณความเสี่ยงคำนวณผลลัพธ์ออกมาดีแล้วและเมื่อเขาทำให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นผู้คนก็จะตกใจหากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนครับในช่วงแรกเริ่มที่เขาเริ่มก่อสร้างความฝันขึ้นมาเขาจะต้องถูกตำหนิจะต้องมีคนไปชี้นิ้วด่าเขาแน่ๆแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆความฝันของเขาเริ่มกลายเป็นจริงหลังจากนั้นจะไม่มีใครด่าเขาแล้วครับหลังจากนั้นผู้คนจะเริ่มยอมรับในตัวคนคนนั้นแล้วฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับใครก็ตามที่อยากจะประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่คุณต้องแบกรับเลยก็คือคุณจะเจอฟีดแบ็กคุณจะเจอคำวิพากษ์วิจารณ์แน่ๆซึ่งผู้อื่นจะไม่เข้าใจคุณเลยเพราะตอนที่ความฝันเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมามันจะไม่สวยงามจนกว่าท่านจะลงมือกระทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองมันจึงจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามครับฉะนั้นครับคนที่สามารถดึงดูดหรือโน้มน้าวใจคนได้จะเป็นคนที่กล้าลงมือกระทำในสิ่งที่ผู้อื่นนึกไม่ถึงแต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คนมุทะลุเขาจะคิดคำนวณวางแผนมาอย่างดีเขาถึงค่อยลงมือกระทำนี่คือกฎอันแข็งแกร่งของการ seduction ครับกฎข้อที่2 prove yourselfข้อนี้ตรงตัวครับคนที่จะโน้มน้าวใจคนอื่นได้เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองครับหากผมอยากจะโน้มน้าวท่านผมอยากจะให้ทุกคนมาเชื่อใจผมแต่ผมไม่เคยพิสูจน์ตัวเองผมไม่มีความสำเร็จอะไรในพอร์ตโฟลิโอของตัวเองเลยทุกท่านจะเชื่อใจผมไหมครับทุกท่านจะมาเรียนรู้กับผมไหมครับไม่ใช่ไหมครับดังนั้นหากเราอยากจะโน้มน้าวใจผู้อื่นหากเราอยากจะมีอิทธิพลกับผู้อื่นเราต้องพิสูจน์ตัวเองเราจะต้องมีความสำเร็จหากให้ผมอธิบายง่ายๆผมจะเปรียบเทียบกับแวดวงธุรกิจคอนเนคชันครับสิ่งที่ดึงดูดคอนเนคชันได้ดีที่สุดคือผลงานของเราครับผลงานของเราไม่ใช่การไปขอความช่วยเหลือไม่ใช่การไปเข้าหาเขาแต่มันคือการที่เรามีผลงานมากพอที่จะดึงดูดความสนใจของผู้อื่นนั่นแหละครับคือท่านได้ prove yourself เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฉะนั้นครับหากเราอยากจะให้ผู้อื่นเชื่อมั่นในตัวเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของเราจงพิสูจน์ตัวเองจงมีผลงานจงมีความสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวคอนเนคชั่นเหล่านั้นเดี๋ยวผู้อื่นจะกลับมาเชื่อมั่นในตัวท่านเองครับนี่คือกฎข้อที่2สำหรับ The Seducer ครับกฎข้อที่3 created a wound ในข้อนี้จะมีความลึกซึ้งแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเห็นตรงกันคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้กล่าวไว้ว่าหากท่านอยากจะให้ผู้คนนับถือหรือยินยอมติดตามหรือรับใช้ความปรารถนาของท่านท่านจะต้องพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายอยากได้ยินครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมผมจะพูดถึงอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับอาชญากรสงครามที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แน่นอนครับเราทุกคนเห็นตรงกันว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์คืออาชญากรสงครามที่ทำลายผู้คนไปมากมายแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ทุกท่านเคยสงสัยหรือเปล่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เพียงคนเดียวทำไมถึงสามารถโน้มน้าวให้คนทั้งประเทศลุกฮือขึ้นมาก่อสงครามโลกครั้งที่2ได้ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับผมมีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ครับผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับเป็นชายคนหนึ่งที่เคยออกไปรบในสงครามตอนนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือในตอนนั้นเยอรมันแพ้สงครามโลกแต่คนเยอรมันส่วนใหญ่ในประเทศบอกว่าความพ่ายแพ้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเขายังสู้ได้ทีนี้ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้หลังจากที่ประเทศเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่1ครับแน่นอนก็จะต้องจ่ายหนี้ปฏิกรณ์สงครามก็จะสูญเสียทรัพยากรต่างๆนานามันกลายเป็นแผลใจของคนเยอรมันครับซึ่งคนเยอรมันลึกๆแล้วเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นั้นเลยแต่เขาจำเป็นต้องจำยอมและในตอนนั้นครับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับคือคนเดียวที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ลุกฮือว่าประเทศของเราไม่ควรเจอโศกนาฏกรรมแบบนี้เรายังไม่ได้แพ้เลยด้วยซ้ำเขาบอกเลยว่าคนเยอรมันไม่สมควรได้รับความพ่ายแพ้นี้เรายังมีศักยภาพมากพอที่จะต่อสู้กับคนที่มายึดครองประเทศของเราในตอนนั้นฮิตเลอร์รู้ครับว่าแผลใจของคนเยอรมันคืออะไรซึ่งแน่นอนครับเขารู้ตัวว่าเขามีวาทศิลป์เขามีสาริกาลิ้นทองเวลาเขาพูดอะไรเขาจะโน้มน้าวใจคนได้แล้วประเด็นสำคัญเขารู้ว่าจุดที่เขาควรจะจี้คืออะไรและหลังจากนั้นครับฮิตเลอร์ครับชายคนเดียวที่สามารถปลุกระดมผู้คนในประเทศให้ลุกขึ้นมาทำสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งสงครามในครั้งนั้นก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมจนถึงทุกวันนี้ครับนั่นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับที่ว่าคำพูดเปลี่ยนแปลงคนเปลี่ยนแปลงทั้งประเทศก็ยังได้ถ้ารู้ว่าจะต้องพูดในเรื่องอะไรฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านเอาเรื่องนี้ไปใช้ในทางที่ถูกต้องเพราะหากเรามีวาทศิลป์แต่ถ้าเราเอาไปใช้ในทางที่ผิดผลลัพธ์นั้นจะกลับมาทิ่มแทงเราเองหากเราเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องเราย่อมจะสามารถทำให้ผู้คนมาร่วมมือแก้ปัญหาเราย่อมสามารถโน้มน้าวให้ผู้คนอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เอาไปใช้ในทางที่ถูกครับนี่คือกฎสำหรับเดือนกรกฎาคมตุลาต่อไปจะเป็นเดือนที่8ครับออกัสครับ The Master Persuader Soften People's Resistance ในกฎข้อนี้ครับจะเป็นการเอาชนะใจผู้อื่นเป็นการพิชิตคนคุณโรเบิร์ตกรีนเขาแนะนำไว้ว่าแน่นอนเวลาเราจะไปเจอผู้คน Public Victory จะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับเราเราย่อมต้องเจอคนที่ต่อต้านเราไม่เห็นด้วยกับเราพูดจาไม่ดีกับเราซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถามว่ามีวิธีที่จะพิชิตใจคนเหล่านั้นไหมมีครับมาดูกันว่าคุณโรเบิร์ตกรีนฝากอะไรไว้ในหนังสือ The Daily Laws บ้างกฎข้อที่1สำหรับเดือนนี้ครับ Soften people's resistance by confirming their self opinion ปลดอาวุธผู้อื่นด้วยการยอมรับความคิดเห็นของพวกเขานั่นเองผมจะอธิบายแบบนี้ก่อนในข้อที่แล้วหากเราสังเกตในหัวข้อ created a wound ได้เราจะเห็นว่าหนึ่งในวิธีการโน้มน้าวใจคนที่ดีที่สุดคือการพูดหรือยืนยันในสิ่งที่อีกฝ่ายเชื่อหากเราไปโต้เถียงกับใครก็ตามต่อให้เราจะเป็นคนที่ถูกขนาดไหนจะไม่มีใครเชื่อเรามนุษย์ครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี bias หรือมีความเชื่อเป็นของตัวเองอยู่แล้วหากเราไปโต้แย้งหรือหากเราไปที่ bias ของเขาเขาจะยิ่งสร้างกำแพงขึ้นมาและถ้าเรายิ่งไปโต้เถียงทุกท่านคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับต่างฝ่ายต่างก็จะยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองมันจะกลายเป็นเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองครับแต่ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาแนะนำว่าท่านลองรับฟังและยืนยันความคิดของผู้อื่นก่อนสิแล้วผู้อื่นจะยอมรับความคิดเห็นของท่านซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากครับแต่นี่คือความเป็นจริงของมนุษย์ในบางเวลามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดแต่ในบางเวลามนุษย์ก็ไร้เหตุผลครับฉะนั้นครับการอ่านคนจึงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์รวมไปถึงการโน้มน้าวใจคนด้วยซึ่งสำหรับกฎข้อนี้ปลดอาวุธผู้อื่นให้ผู้อื่นยินยอมรับความคิดของท่านด้วยการยอมรับ
ในสิ่งที่อีกฝ่ายเชื่อข้อที่ 2 avoid argument จงหลีกเลี่ยงการโต้เถียงกับผู้อื่นข้อนี้ตรงตัวครับผมอาจจะอธิบายไม่ยาวซึ่งมันตรงตัวอยู่แล้วคุณโรเบิร์ตกรีนเขาจะย้ำไว้ทั้งเล่มเลยว่าอย่าได้ไปโต้เถียงกับผู้อื่นเด็ดขาด 1. มันเสียเวลา 2. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านคาดหวังซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเราจะยิ่งสร้างกำแพงขึ้นมาฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ท่านอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังโต้เถียงขอให้รู้ตัวว่าท่านจะต้องรีบออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดอย่าได้ไปโต้เถียงกับพวกเขาต่อให้ท่านจะโต้เถียงต่อให้ท่านจะถูกขนาดไหนมันไร้ประโยชน์ข้อที่ 3 let them win on the minor points ให้ผู้อื่นชนะในเรื่องเล็กๆน้อยๆครับข้อนี้จะเชื่อมโยงกับข้อที่แล้วหากเราโต้เถียงกับใครก็ตามเรารู้แล้วว่าถ้าเราโต้เถียงจะไม่มีใครได้อะไรกลับไปเลยลองให้เขาเป็นผู้ชนะดูลองให้เขาได้เปรียบในเรื่องเล็กๆน้อยๆดูแล้วท่านค่อยเอาชนะในเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจครับคุณโรเบิร์ตกรีนก็ได้แอบพูดถึงผมจำไม่ได้ว่าหนังสือเล่มไหนหากเราทำธุรกิจเราอาจจะให้ผู้อื่นได้ผลประโยชน์ในช่วงสั้นๆก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยปรารถนาในเรื่องที่ใหญ่กว่าเพราะเรามีเครดิตของเราอยู่แล้วเมื่อเรามีเครดิตมากพอเวลาเราจะขอความช่วยเหลือจากใครมันก็จะเรียบง่ายมากขึ้นนั่นเองและที่สำคัญก็คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะไปทุกเรื่องครับเป็นผู้แพ้บ้างก็ได้เรียนรู้ที่จะถอยออกมาหรือยอมแพ้ให้เป็นแล้วค่อยเอาชนะในเรื่องที่มันสำคัญนั่นคือทางเลือกที่อาจจะฉลาดกว่าก็ได้ครับนี่คือบทเรียนจากเดือนที่8ครับเดือนออกัสต่อไปจะเป็นช่วงเดือนที่9 September สำหรับเดือนนี้ครับ The Grand Strategistในข้อนี้เราจะพูดถึงนักวางกลยุทธ์หากทุกท่านยังจำหนังสือ The 33 Strategy of War ก็คือหลักในการวางกลยุทธ์ทั้งคุณโรเบิร์ตกรีนครับเขาก็บอกไว้เลยว่าในชีวิตบางทีมันก็ไม่ต่างจากสนามรบบางทีเราจะต้องสู้กับคนอื่นและบางทีเราจะต้องสู้กับตัวเองซึ่งบางครั้งเราก็แพ้ด้วยนี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญนักรบที่แข็งแกร่งย่อมมีแผนคนที่ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตย่อมรู้ว่าเขาปรารถนาที่จะต้องการอะไรและจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ไปถึงความปรารถนานั้นเรามาดูกันว่าคุณโรเบิร์ตกรีนพูดถึงนักวางกลยุทธ์ในชีวิตว่าอย่างไร 1. crowd out panic ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าตื่นตระหนกครับผมชอบข้อนี้มากสิ่งหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาเขียนไว้บ่อยก็คือคนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้มักจะกังวลกับปัญหาอยู่ตรงหน้ามากจนเกินไปทั้งที่ความเป็นจริงแล้วหากเวลาผ่านไป10 ปีเขาแทบจะไม่ได้คิดถึงปัญหานี้เลยแต่ในทางกลับกันมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่จะมุ่งหาเป้าหมายระยะยาวจะมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่พอถูกถามว่าอีก10 ปีต้องการอะไรจะมีไม่กี่คนที่ตอบได้ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาหากเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าในระยะยาวเรามีเป้าหมายอะไรเราจะใช้ชีวิตแบบไหนอะไรคือสิ่งที่เป็นค่านิยมของเราเราจะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาตรงหน้าครับเราจะไหลไปตามความเร่งด่วนซึ่งพอเราอยู่กับความเร่งด่วนมากจนเกินไปความสุขจะกลายเป็นสิ่งที่เราเอื้อมไม่ถึงครับฉะนั้นแล้วสำหรับกฎข้อนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้พึงระลึกไว้เสมออย่าได้ตื่นตระหนกปัญหาตรงหน้าย่อมมีทางออกสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำก็คือกำหนดเป้าหมายระยะยาวในชีวิตให้ได้ผู้ที่ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตย่อมมีความปรารถนาที่เขาต้องการแสวงหาอยู่เสมอจงเป็นผู้ตื่นรู้ครับนี่คือกฎข้อที่1สำหรับกฎข้อที่2ครับ give yourself space of maneuver จงมีพื้นที่ว่างระหว่างตัวท่านกับสถานการณ์เพื่อที่จะมาวางแผนคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้ว่าคนที่มีกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตเขาจะไม่ลงมือกระทำมากจนเกินไปเขาจะมีช่วงเวลาที่ออกมาจากเหตุการณ์แล้วก็มานั่งคิดครับหากท่านสังเกตดูดีๆคนที่มีความสงบมีความสุขุมในการใช้ชีวิตเขาจะดูไม่ยุ่งเหยิงไม่ใช่ว่าเขาไม่มีงานเยอะนะครับเขาอาจจะมีงานเยอะมากเลยแต่เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหมกมุ่นอยู่กับงาน 100% เขาอาจจะออกไปเดินออกไปนั่งสมาธิออกไปคิดออกไปวางแผนเพราะประเด็นสำคัญก็คือหากเราหมกมุ่นอยู่กับงานหรือสิ่งที่เราทำมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาถอยมาตกผลึกหรือถอยออกมามองในภาพกว้างเลยท่านอาจจะเจอปัญหาที่มันใหญ่กว่าเดิมซึ่งเราไม่อยากเจอแบบนั้นแน่ๆดังนั้นคำแนะนำจากคุณโรเบิร์ตกรีนก็คืออย่าปล่อยให้ตัวเองหมกมุ่นอยู่กับงานมากเกินไปถอยออกมามองภาพใหญ่ถอยออกมาทำสมาธิคิดและวางแผนและนั่นครับจะทำให้ช่วงเวลาที่ท่านไปลงมือกระทำงานนั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 Never attack your opponents head on อย่าโจมตีคู่แข่งของท่านตรงๆครับ
ในข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการเอาชนะคนในหนังสือ 33 กลยุทธ์แห่งสงครามแน่นอนเวลาเรามีกลยุทธ์เราต้องลงมือทำสงครามจุดประสงค์หลักๆก็คือเราจะต้องการเอาชนะอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตกรีนบอกก็คือหากท่านอยากจะเอาชนะใครอย่าไปโจมตีเขาตรงๆครับโจมตีเขาทางอ้อมหรือโจมตีที่จุดด้อยของอีกฝ่ายในข้อนี้ผมอาจจะนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามมาเล่าให้ฟังท่านซุนวูจะบอกไว้เสมอว่าหากอยากจะโจมตีทัพใดก็ตามอย่าไปโจมตีจุดแข็งของเขาอย่าไปโจมตีซึ่งหน้าแต่ให้รู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนอะไรคือสิ่งที่อีกฝ่ายไม่คาดคิดหรือในเรื่องของคนอะไรคือจุดอ่อนของเขาบางคนอาจจะเป็นชื่อเสียงบางคนอาจจะเป็นปมในวัยเด็กบางคนอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองแต่ละคนจะมีจุดอ่อนครับและถ้าหากเราอยากจะเอาชนะใจใครก็ตามจี้ไปที่จุดอ่อนย้ำอีกครั้งนะครับเอาไปใช้ในทางที่ถูกแต่เราทุกคนมีจุดอ่อนอยู่ในตัวครับนี่คือบทเรียนจากหนังสือ 33 กลยุทธ์แห่งสงครามนะครับจะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนข้อที่ 9ต่อไปจะเป็นส่วนที่ 10 เดือนตุลาคมในข้อนี้เราจะพูดถึงการเรียนรู้ตัวเองให้ลึกซึ้งครับในพาร์ทที่แล้วเราได้เข้าใจตัวเองระดับหนึ่งเราได้เจอเป้าหมายของตัวเองในพาร์ทนี้เราจะมาเข้าใจตัวเองสู่ the higher self ครับ enlighten เป็นผู้ตื่นรู้นั่นเอง the emotional self ผู้ที่ตื่นรู้ตัวเองย่อมสามารถเป็นนายเหนืออารมณ์ครับเป็นทาสที่ดีแต่เป็นเจ้านายที่ไม่ได้เรื่องเพราะหากอารมณ์เป็นนายเราจะสูญเสียการควบคุมชีวิตไปเลยแต่ถ้าหากเราเป็นนายอารมณ์จะรับใช้ความคิดความปรารถนาและการกระทำของเราจงเป็นนายของอารมณ์นั่นเองมาดูกันว่าหากพูดเรื่องของการเอาชนะจิตวิญญาณและอารมณ์คุณโรเบิร์ตกรีนให้คำแนะนำว่าอย่างไรข้อที่ 1 accept the law of human nature จงยอมรับธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ครับหนังสือในข้อนี้ครับมาจากหนังสือ The Laws of Human Nature เลยส่วนหนึ่งที่มีความลึกซึ้งก็คือเขาอยากให้เรายอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ครับเรามีธรรมชาติของการเป็นมนุษย์อยู่คำถามก็คือแล้วเจ้าธรรมชาติของการเป็นมนุษย์มันคืออะไรคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เขียนไว้ในส่วนหนึ่งในหัวข้อนี้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่บางครั้งก็มีเหตุผลแต่บางครั้งก็ไร้เหตุผลซึ่งท่านเป็นแบบนั้นเลยบางครั้งเรามีความอิจฉาบางครั้งเรามีความโกรธบางครั้งเรามีความคิดที่มันดูไม่สมเหตุสมผลหรือแม้แต่บางครั้งเรามีอคติซึ่งนี่คือธรรมชาติของมนุษย์หลายคนอาจจะมองว่าตัวเองเป็นคนที่ดีเลิศไม่มีความอิจฉาเป็นผู้ตื่นรู้จักตัวเองแต่กลับมีเพียงคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่รู้จักตัวเองจริงๆฉะนั้นธรรมชาติของมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบจงยอมรับในสิ่งนี้เพราะเมื่อเราสามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้มันเท่ากับว่าเราได้เทน้ำในแก้วของตัวเองออกและเราก็จะพร้อมเปิดรับประสบการณ์ความรู้และบทเรียนใหม่ๆในชีวิตจงยอมรับธรรมชาติการเป็นมนุษย์นี่คือกฎข้อที่ 1ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 2ครับ Don't let success intoxicated you อย่าปล่อยให้ความสำเร็จมาบดบังวิสัยทัศน์ในตัวท่านเองในข้อนี้คุณโรเบิร์ตกรีนเขาพูดถึงเรื่องของอีโก้ครับหากพูดถึงเรื่องของอีโก้มักจะมาพร้อมกับความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหลายครั้งที่เราปล่อยให้ความสำเร็จมาบดบังวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ต่อไปในการใช้ชีวิตเช่นอะไรสมมุติว่าครั้งหนึ่งผมเป็นคนที่ทำงานหนักมากแล้วอยู่ดีๆผมประสบความสำเร็จทีนี้ครับมันจะมีความเป็นไปได้มากเลยที่ผมจะเอาวิธีการเดิมมาใช้กับสิ่งที่อยากจะทำให้มันสำเร็จอีกครั้งนั่นแหละครับคือจุดที่สำคัญสิ่งที่ทำให้เราสำเร็จในตอนนี้มันอาจจะไม่สามารถพาเราไปให้ไกลกว่าเดิมได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนี่อาจจะเป็นเหตุผลครับว่าทำไมความล้มเหลวถึงเป็นครูที่ดีแต่ความสำเร็จถึงเป็นครูที่ไม่ค่อยดีเพราะความสำเร็จจะไม่ค่อยสอนอะไรเราบางครั้งเมื่อเราประสบความสำเร็จเราจะรู้สึกหยิ่งพยองลำพองใจนั่นเองแต่เมื่อเราเจอกับความล้มเหลวเราจะเริ่มค่อยๆยอมรับว่าเราอาจจะมีอะไรที่ยังไม่รู้เราอาจจะไม่ได้เก่งอย่างที่เราคิดดังนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองอย่าปล่อยความสำเร็จมาบดบังวิสัยทัศน์ของท่านครับกฎข้อที่ 3 know how little you know จงรู้อยู่เสมอว่าความรู้ของท่านมีน้อยนิดทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นคุณโรเบิร์ตกรีนครับเขาได้พูดถึงเรื่องที่ว่าความรู้ที่ท่านมีตอนนี้พรุ่งนี้มันอาจจะล้าหลังก็ได้พรุ่งนี้มันอาจจะเป็นความรู้ที่ล้าสมัยหากความรู้เปรียบเสมือนผืนป่าครับความรู้บนโลกนี้เปรียบเสมือนผืนป่าความรู้ที่คนหนึ่งคนมีก็คือใบไม้แค่หนึ่งกำมือฉะนั้นสิ่งที่เรารู้จริงๆมันช่างเล็กน้อยเหลือเกินถ้าเทียบกับจักรวาลนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 4 change your circumstances by changing your attitude จงเปลี่ยนสถานการณ์จากการเริ่มต้นที่ความคิดครับ
ความคิดของมนุษย์คือสิ่งที่มีอิทธิพลมากมันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบก็ยังได้เพราะวิธีในการมองโลกของเราก็คือวิธีที่เราตอบสนองกับทุกสิ่งในชีวิตถ้าเราเปลี่ยนแปลงความคิดโลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนแปลงนี่คือประเด็นที่สำคัญครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้ว่าหากคนสองคนมาเจอสถานการณ์เดียวกันย่อมตอบสนองแตกต่างกันถึงแม้จะเจอเรื่องเดียวกันเลยเพราะมนุษย์มองโลกตามประสบการณ์และความเชื่อความรู้ของตัวเองหากเรามีความเชื่อที่ผิดเราก็จะมองโลกแบบผิดๆหากเรามีความรู้ที่ไม่ได้ถูกขัดเกลาเราก็จะมีความรู้อย่างคนโง่เขลานั่นเองและหากพูดถึงเรื่องของความคิดผมจะพูดถึงหนังสือ A Man Search for Meaning จากวิกเตอร์ฟรังเคิลครับดรวิกเตอร์ฟรังเคิลเขาบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจสูงมากดรฟรังเคิลครับในตอนนั้นเขาถูกจับไปอยู่ในค่ายกักกันนาซีเยอรมันในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดไร้อิสรภาพมากที่สุดเจ็บปวดมากที่สุดแต่เขาบอกว่าเจ้าช่วงเวลาที่มันจะสิ้นหวังขนาดนั้นแต่มนุษย์กลับยังสามารถเลือกที่จะมีความหวังได้ดรฟรังเคิลในตอนนั้นเขาเห็นว่าจะมีบางคนที่สามารถเข้าถึงความสุขได้รวมถึงตัวเขาด้วยเขายังมีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้ออกไปเจออิสรภาพคำถามก็คือในช่วงเวลาที่สิ้นหวังเจ็บปวดทรมานที่สุดทำไมมนุษย์ยังสามารถค้นหาความสุขเจอได้ทุกท่านสงสัยไหมครับเพราะมนุษย์มีอิสรภาพจากภายในครับไม่ใช่ภายนอกนี่คือประเด็นที่สำคัญฉะนั้นแล้วไม่ว่าท่านจะเจออุปสรรคความเจ็บปวดหรือความสิ้นหวังขนาดไหนในชีวิตท่านจะยังสามารถมองเห็นความสุขเจอเสมอไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับความคิดของมนุษย์คือสิ่งที่มีอำนาจและทรงพลังมากที่สุดทรงพลังมากกว่าสิ่งใดๆที่ท่านจับต้องได้เสียอีกใช้สิ่งนี้ให้ดีมันเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ครับโดยเฉพาะโลกภายในของเราเองต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5นะครับเรายังอยู่ในเดือนตุลาคมอยู่ You are the obstacles บางครั้งตัวท่านก็เป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตข้อนี้ตรงตัวครับปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามบางทีปัญหานั้นอาจจะมาจากตัวเราเองครับตัวเราคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดความโกรธความโลภความรู้สึกแย่ๆทั้งหมดในชีวิตมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยมันขึ้นอยู่กับเราครับฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงตัวเรานี่แหละคืออุปสรรคฉะนั้นปัญหาที่ต้องแก้ไขและต้องได้รับการพัฒนาอยู่เสมอคือเราครับเราถึงต้องพัฒนาตัวเองทุกปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับกรอบความคิดที่ท่านมีถ้าเรามีกรอบความคิดที่ถูกฝึกฝนขัดเกลามาอย่างดีมีสติปัญญาที่เลิศเลอก็ไม่ใช่เรื่องยากครับที่เราจะจัดการปัญหาในชีวิตไม่ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนทุกปัญหาแก้ไขได้แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดมาจากเรา You are the obstacle นี่คือบทเรียนจากเดือนตุลาคมครับ October ต่อไปจะเป็นบทเรียนส่วนที่11ครับเดือน November The Rational Human ในข้อที่แล้วผมได้พูดถึงธรรมชาติของการเป็นมนุษย์บางครั้งมนุษย์ก็เหมือนจะมีเหตุผลแต่บางครั้งมนุษย์ก็ไร้เหตุผลมากที่สุดเช่นกันฉะนั้นหากเราอยากจะเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมหรือเป็นมนุษย์ที่ตื่นรู้มากที่สุดเราจะมีกลยุทธ์หรือมีวิธีการอะไรบ้างคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ครับ Enlighten your higher self ตื่นรู้สู่การเป็นตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตัวท่านเองเรามาดูกฎทั้ง3ข้อกันกฎข้อที่1 Focus and Prioritize จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำและจัดลำดับความสำคัญในชีวิตหากท่านอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดนี่คือสิ่งแรกที่ต้องฝึกครับนี่ไม่ใช่เทคนิคครับแต่นี่คือวิธีการเลยก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ The Monk Who Sold His Ferrari ครับเขาบอกว่าหากเราอยากจะไปถึงตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดวิธีการมันเรียบง่ายมากเลยจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำและจัดลำดับความสำคัญค้นหาความปรารถนาในชีวิตของตัวเองให้ได้ครับนี่คือวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดแต่ผมอาจจะไม่ได้บอกว่ามันง่ายมันต้องฝึกครับการโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ทำผมอาจจะบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือสิ่งที่เราเจอในชีวิตมนุษย์ส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำเราทำสิ่งหนึ่งแต่ใจของเรากลับคิดไปอีกสิ่งหนึ่งนี่คือหนทางสู่การเจอชีวิตที่ว่างเปล่าแต่ถ้าเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำการกระทำงานที่เราทำจะกลายเป็นรางวัลในตัวมันเองนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมีสมาธิและตื่นตัวกับสิ่งที่ทำอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญก็คือหากเรารู้ว่าความปรารถนาของเราคืออะไรมันเท่ากับว่าเราเป็นผู้ตื่นรู้คนส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตโดยที่หมกมุ่นอยู่กับงานตรงหน้าโดยไม่รู้เลยว่าเขาทำไปทำไมความปรารถนาที่แท้จริงของเขาคืออะไรนี่คือความจริงครับหากทุกท่านไปถามคน100 คน
ว่าอีก10 ปีข้างหน้ามีความปรารถนาอะไรจะมีไม่ถึง5 คนที่ตอบได้ชัดเจนแต่ที่เหลือจะตอบแบบคลุมเครือหรือบางทีเขาอาจจะมีเป้าหมายแต่เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายภายนอกจะมีคนส่วนน้อยที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จงเป็นผู้มีความปรารถนาอีก10 ปีต่อจากนี้ตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของท่านจะเป็นแบบไหนและสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ท่านสามารถจดจ่อและพัฒนาให้มันดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนลองตอบกับตัวเองดูครับผมอาจจะบอกได้ว่านี่เป็นหนทางที่ดีที่สุดในการเป็นผู้ตื่นรู้ฝึกฝนที่จะจดจ่อและจัดลำดับความสำคัญครับนี่คือกฎข้อที่1กฎข้อที่2 embrace whatever happens to you จงโอบรับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตในข้อนี้จริงๆแล้วมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือโอกาสทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นกับท่านแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อท่านครับทุกประสบการณ์เกิดขึ้นเพื่อท่านเลยเราถึงมีเอกลักษณ์ในชีวิตเป็นของตัวเองปัญหาที่เกิดขึ้นหากเรามองย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาที่เราเคยสะสางหรือมีปัญหาที่เราเคยแก้ได้นั่นคือช่วงเวลาที่ท่านเติบโตมากที่สุดในตอนที่เราเจอปัญหามันไม่สนุกครับเราเครียดเรากลัวเรารู้สึกแบบนั้นแน่ๆแต่เมื่อเราผ่านมาได้เราจะรู้สึกว่าปัญหานั้นคือของขวัญมันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่เราสามารถเอาไว้ใช้แก้ปัญหาในอนาคตก็ยังได้มันจึงเป็นเรื่องที่ดีครับหากเราจะโอบรับทุกประสบการณ์ในชีวิตที่มันเกิดขึ้นผมชอบประโยคนึงในหนังสือที่ผมเคยอ่านเมื่อเราอยากจะเป็นนักเรียนรู้อีกไม่นานจะมีครูปรากฏขึ้นมาครูคนนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ครูคนนั้นอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นประสบการณ์หรืออาจจะเป็นตัวท่านเองก็ยังได้เพราะตราบใดที่เราเป็นนักเรียนรู้ทุกอย่างในโลกนี้ย่อมเป็นครูของท่านนี่คือกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 The Rider and the Horse ในข้อนี้จะเป็นเรื่องเล่าแต่เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่ลึกซึ้งในชีวิตของเราครับจะเปรียบเทียบได้แบบนี้ส่วนแรกคือม้าส่วนที่2คือคนขี่ม้าครับม้าเปรียบเสมือนความคิดของเราโลดแล่นอยู่ตลอดเวลาจะเปรียบเสมือนกับม้าที่มีพละกำลังแข็งแกร่งสามารถวิ่งได้เร็ววิ่งได้อึดจะวิ่งไปที่ไหนก็ได้มันคือความคิดของเราแต่ถ้าจิตวิญญาณของเราครับรู้ว่าจะไปที่ไหนแล้วก็ถูกฝึกฝนจนมีศักยภาพมากพอที่จะควบคุมม้าตัวนั้นได้เจ้าม้าตัวนั้นครับจะกลายเป็นลูกน้องอันยอดเยี่ยมม้าตัวนั้นจะพาเราไปในที่ที่เราอยากจะไปม้าตัวนั้นจะมีความแข็งแกร่งสามารถพาเราไปที่ไหนก็ได้และที่สำคัญคือหากเราไม่มีม้าครับต่อให้เราจะมีความปรารถนาขนาดไหนเราก็ไม่สามารถไปถึงได้จงดูแลม้าของท่านให้ดีเรียนรู้ที่จะควบคุมม้าตัวนั้นซึ่งท่านต้องมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งสิ่งเหล่านี้ฝึกฝนกันได้นี่คือกฎข้อที่3 The Rider and the Horseต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายครับผมได้พูดถึงส่วนของการเป็น the higher self ไปแล้วทุกท่านได้ตื่นรู้ไปแล้วข้อสุดท้ายผมจะพูดถึงเดือนธันวาคมข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกหรือจักรวาลได้สร้างมาและไม่มีใครสามารถเอาชนะได้เลย death ครับความตายสำหรับกฎข้อนี้ครับ turn and face your mortality จงเผชิญหน้ากับความไม่ยั่งยืนของท่านเองความตายนั่นเองผมอาจจะบอกได้ว่าคุณโรเบิร์ตกรีนได้พูดถึงเรื่องของความตายในส่วนสุดท้ายและเป็นส่วนที่ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้ความตายคือสิ่งที่แน่นอนเราอาจจะเรียกความตายว่าพระเจ้าก็อย่างได้ความตายเป็นธรรมชาติที่จักรวาลได้สร้างมาซึ่งทุกอย่างจะต้องเจอกับสิ่งนี้โดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยซึ่งทุกอย่างจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่แต่ใครก็ตามที่สามารถตื่นรู้และรับรู้ถึงความตายอยู่ตลอดเวลาผู้นั้นคือผู้ตื่นรู้และมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตหากเราตระหนักถึงความตายทุกๆการกระทำทุกๆประสบการณ์จะมีความหมายในตัวมันเองนี่อาจจะเป็นเหตุผลครับทำไมเขาถึงบอกว่าเราต้องคำนึงถึงความตายอยู่ตลอดเวลาหากเรารู้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกแล้วหากเรารู้ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายเราจะเริ่มถามคำถามกับสิ่งที่ทำอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากน้อยเพียงใดเราจะเริ่มกลับมาถามคำถามตัวเองว่าในวันที่เราต้องจากโลกนี้ไปเราอยากให้ผู้คนนึกถึงเราแบบไหนถ้าเราไม่นึกถึงความตายเราจะตอบคำถามนี้ไม่ได้และใครก็ตามที่ต้องการหลีกเลี่ยงความตายผู้นั้นก็จะเข้าใกล้สิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นแต่ใครก็ตามที่รับรู้ได้ถึงสิ่งนี้ทุกชั่วขณะผู้นั้นจะกลายเป็นผู้ตื่นรู้และจะได้ fulfill เติมเต็มชีวิตของตัวเองในท้ายที่สุดนั่นเองฉะนั้นโอบรับสิ่งนี้ครับ Death นี่คือกฎที่แข็งแกร่งที่สุดในหนังสือเล่มนี้และผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันว่าความตายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
มีส่วนหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาถูกถามว่าเขาคิดเห็นยังไงกับการที่มนุษย์ต้องการที่จะเป็นอมตะและเอาชนะความตายคุณโรเบิร์ตกรีนเขาตอบไปแบบนี้ครับการที่มนุษย์ต้องการที่จะออกจากความตายคือการกระทำที่เห็นแก่ตัวเพราะความตายเกิดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนทุกอย่างได้เปลี่ยนผ่านซึ่งกันและกันโลกจะต้องมีการหมุนไปตลอดเวลาชีวิตก็ย่อมต้องมีการเปลี่ยนผ่านมีการมาแทนที่แต่ถ้าหากมนุษย์เลือกที่จะเป็นอมตะมันจะเกิดหายนะมนุษย์จะมีล้นโลกผู้คนต่างที่จะเห็นแก่ตัวต้องการมีชีวิตอย่างอมตะและเมื่อผู้คนมีความปรารถนาต้องการเป็นอมตะกันหมดเลยความเห็นแก่ตัวจะบังเกิดแต่เมื่อมนุษย์ทุกคนนึกถึงความตายความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจความรักใคร่ซึ่งกันและกันมันย่อมเกิดขึ้นหากทุกท่านอยากฟังเรื่องราวนี้ผมจำได้ในหนังสือ A Journal of a Plague Year ที่ในกรุงลอนดอนตอนนั้นครับเกิดโรคระบาดร้ายแรงมากซึ่งผู้คนในตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้คนในกรุงลอนดอนตอนนั้นครับกำลังนึกถึงความตายอยู่ทุกชั่วขณะแต่สิ่งที่เขาเขียนลงไปในหนังสือครับมันมีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อผู้คนในนั้นนึกถึงความตายและรับรู้ได้ถึงความตายผู้คนกลับมีความรักใคร่ซึ่งกันและกันมากขึ้นผู้คนในที่นั้นไม่ได้ยึดถือยศถาบรรณศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองกันเลยเพราะเขาต่างรู้ดีว่าเมื่อเขาตายไปสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นศูนย์หรือไร้ความหมายแต่สิ่งที่มันจะมีความหมายกับเขาคือความสัมพันธ์รอบตัวคือคนที่พวกเขารักคือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่คือความสวยงามเมื่อผู้คนระลึกถึงความตายครับนี่คือสิ่งสวยงามนี่คือกฎที่ใหญ่ที่สุดนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำให้จากหนังสือ The Daily Laws นะครับผมสรุปเป็น2 พาร์ทเลยเพราะว่ายาวมากผมใช้เวลาอ่านเกือบสัปดาห์หนึ่งแต่เป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้อ่านเพราะทั้งทุกกฎ366กฎในหนังสือเล่มนี้คือ masterpiece ของคุณโรเบิร์ตกรีนครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครับทุกท่านสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่เราคัดเลือกเนื้อหามาให้และที่สำคัญคือการเรียนรู้จะทำให้ท่านเป็นอิสระในชีวิตหรือถ้าทุกท่านอยากเรียนรู้ตำราความสำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทยอยทำเนื้อหาของคุณโรเบิร์ตกรีนลงไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์หากทุกท่านอยากเรียนรู้ตำราความสำเร็จของเราทุกท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ใน www.thelibrarylearn.com นะครับหรือจะกดลิงก์ข้างล่างก็ได้เราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางกับความสำเร็จของทุกท่านครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ